ไม่น่าเช้นไม่น้อยไม่แค่ 67,000 กิโลเท่านั้นนะคะคุณพี่คะและตัวนี้ได้เป็นรถ7ที่นั่งด้วยนะคะกับ CR-V 2.4e ปี 2020 นะคะคันนี้ยังว่างอยู่นะคะราคาดีมากๆเลย 799,000 บาทไฟด้านหน้านะคะตัวนี้ได้เป็นแบบ Full LED ป้ายกรุงเทพมหานครนะคะได้เป็นโทนสีดำด้วยล้อแม็กลายสวยๆสีทูโทนนะคะยางนะคะคุณพี่เป็นของกู๊ดเยียร์ปีใหม่ๆนะคะปี 2024 หูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามีกล้องเลนบอร์ดให้ด้วยนะคะไฟด้านท้ายตัวนี้นะคะได้เป็นแบบ LED นะคะตัวนี้เป็นตัวขับ2นะคะคุณพี่รอยบุบลักยิ้มไม่มีนะคะคุณพี่สีสม่ำเสมอเท่ากันภายในสวยปิ๊งเลยได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะแอร์หลังมีมาให้พร้อมที่ชาร์จแบตอีก2จุดหน้าจอตรงกลางได้เป็นจอทัชสกรีนพวงมาลัยแบบฟูลมัลติฟังก์ชันเลยนะใหม่กิ๊บเลยใครที่กำลังตามหารถครอบครัวที่เป็นแบบ7ที่นั่งอยู่สาย Honda นะคะคุณพี่รีบมาจัดได้เลยคันนี้ยังว่างยังไม่ติดจองสนใจก็อินบ็อกซ์ทักแชทมาได้เลยนะคะ